มีมากเห็นไหมเห็นไหมคนสวยแล้วเห็นไหมยังไม่คูณยังอยู่ครับยังไปไหนบอกพี่ไปไหนบ้างนี่มันจะอยู่นี่ไม่ต้องร้องมันจะอยู่แค่ตรงนี้นี่เงี้ยไหมเงี้ยไหมสนใจเปล่าอุ้ยมีขนมด้วยอ้าว เนี่ยนะครับ อะไรครับเรียกผม เปล่า